สวัสดีครับผมก็จะขอรีวิวทริปนี้รวมๆเลยแล้วกันนะครับถ้าไม่นับรวมวันแรกที่ผมมาเล่นมีดับเกมเนี่ยเข้าวันที่2ปุ๊บผมก็ได้ไปเล่น 2 5ครับที่ริโอนี่แหละครับก็เล่นอยู่นานเหมือนกันครับแล้วก็เสียหลังจากนั้นนะครับผมก็ได้มีโอกาสไปเล่นทัวร์นาเมนต์ที่เวเนเชียนนะครับมันมีทัวร์นาเมนต์ Deep Stack ผมก็ได้ไปเล่นมาอีก2ทัวร์นาเมนต์ครับผมก็ออกมารออูเบอร์เพื่อจะไปที่โรงแรมเวเนเชียนนะครับตอนนี้น่าจะบ่ายโมงครึ่งครับแต่ว่าทัวร์นาเมนต์เริ่มตอนเที่ยงครับผมก็เลทอยู่แต่ว่ามันเป็นทัวร์นาเมนต์ที่เล่น40นาทีก็เลทได้ครับไม่มีปัญหาโอเคครับไปแล้วครับโป๊กเกอร์รูมที่นี่หายากมากครับหาไม่เจอนี่เดินมาประมาณ15นาที20นาทีครับก็น่าจะถูกทางแล้วผมว่ายังไม่ถึงครับยังไม่ถึงอีกนี่ก็คือเดินลัดจากข้างในโรงแรมจากฝั่งหนึ่งออกมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วออกมาข้างนอกเฉยเลยครับแล้วก็มาเข้าอีกตึกหนึ่งครับผมตอนนี้ก็เป็นดินเนอร์เบรกนะครับเบรกชั่วโมงหนึ่งก็มีแฮนด์ที่น่าสนใจ
นิดหน่อยครับลองมาดูกันครับผมแฮนด์แรกครับผมเพิ่งไปนั่งได้ประมาณแฮนด์2แฮนด์ครับผมมีเอสคิงอยู่ที่คัตออฟsmall blind big blind เป็น100-200นะครับผมเบ็ดไปที่550 small blind ครับเป็นคนมีอายุ3เบ็ดมาที่ 1,200 นะครับโฟกลับมาถึงผมโฟเบ็ดไปที่ 4,500 เขาคอมาครับผมฟลับมาเป็นควีน4-7-2หัวใจครับเขาเช็คผมเบ็ด 3,500 แล้วเขาก็โฟทิ้งไปครับแฮนด์ต่อมาครับsmall blind big blind เป็น150-300 นะครับมีคนริมมาทั้งหมด4คนครับผมอยู่ตรงบัตเทิลผมเห็นว่ามันเป็นจุดที่น่าจะขโมยได้นะครับผมมีแจ็คกับ2ผมเบ็ดไปที่ 1,200 ครับมีคนคอมาทั้งหมด3คนนะครับก็ถ้าฟลับมันมาแล้วผมไม่ฮิตอะไรผมก็คงหยุดนะครับผมฟลับมาเป็นแจ็คควีน8-2 สเปซครับเช็คมาถึงผมครับผมตัดสินใจที่จะเบ็ด 3,000 ครับ early position middle position คอมาครับเทิร์นมาเป็น8ก็เช็คมาถึงผมอีกผมคิดว่าearly position เนี่ยน่าจะมีแฮนด์แล้วก็คิดว่า middle position น่าจะมี draw นะครับผมก็เลยอัดไปเลยครับที่ 12,000 early position ก็คิดนานเหมือนกันครับแล้วเขาก็ตัดสินใจคอมาแล้วเขาเหลืออยู่ข้างหลังอยู่แค่ 15,000 นะครับ middle position 4ไป river มาเป็น4ครับเขาเช็คครับผมคิดว่าถ้าผมรับไปเนี่ยไม่ผ่านแน่นอนผมเหลืออยู่ประมาณ 18,000 เขาเหลืออยู่ประมาณ 15,000 นะครับก็ผมไม่คิดว่าเขาจะ4 river ผมก็เลยเช็คครับเขามี king queen ก็หลังจากพอร์ตนี้ผมก็กลายเป็นช็อตสแต็กนะครับก็เล่นไปจนสแต็กผมลงไปเหลือประมาณ 6-7 พันประมาณนี้ครับแล้วก็ออินด้วยเอสกับ10เดี๋ยวจะมีภาพให้ดูนะครับI shouldn't fold right now. Kings. Oh. Freaking new. แล้วหลังจากเอท10เสร็จแฮนด์ต่อไปผมก็มีคู่เอทอีกแต่ก็ไม่ได้แอคชั่นมากเท่าไหร่จากคู่เอทครับก็พยายามพยุงตัวไปเรื่อยๆครับรักษาสแต็กไปแล้วก็ออินขโมยบลายมาบ้างตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณ 23,000 ชิปนะครับก็ถือว่ายังเป็นช็อตสแต็กอยู่ลุยต่อครับโอเคครับไปแล้วครับมาแล้วครับผมก็เล่นไปอยู่ถึงประมาณเลเวล13-14ครับผมมีอยู่20บิ๊กไบล์ตลอดเลยแล้วก็โฟจนเหลือประมาณ17บิ๊กไบล์ครับก็มี early position เขาเบ็ดออกมาประมาณ3เท่าของบิ๊กไบล์แล้วก็มี middle position 3เบ็ดมานะครับอยู่ที่ประมาณ 8,000 กว่าผมมีอยู่ประมาณ 17,000ผมมีเอสควีนออฟสูตรอยู่ตรง small blind นะครับก็หวังว่าจะฟลิปได้พนันกับเขาคือถ้าเกิดเขามีคู่10หรือว่ามีคู่แจ็คอะไรเงี้ยก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ว่าเขามีคู่ควีนคอมาก็ออกมาจากทัวร์นาเมนต์แล้วครับตอนนี้ก็น่าจะหาทัวร์นาเมนต์เล่นต่อยังไม่แน่ใจครับเดี๋ยวกลับไปที่พักก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยคิดกันอีกทีโอเคครับ
ในช่วงระหว่างนั้นผมก็ไปเล่น 510 อีกครับเล่นที่ Vio เนี่ยแหละครับครับผมเมื่อกี้ผมได้ไปเล่น 510 มาครับก็มีอะไรมาเล่าให้ฟังครับผมตานี้อันได้เลยการเบ็ดออกมา45ครับผมอยู่ที่ small blind มีคู่ A ครับผมตีเบ็ดไปที่180ครับผมโฟไปถึงอันได้เลยการall in ครับมีผม cover ผมก็ snap call ครับเขาเปิด ace king off suit มาผมก็โชว์คู่ ace ไปเลยไม่อยากที่จะ slow roll นะครับฟับมาเป็นควีน19 3หัวใจเขามีเอสหัวใจด้วยครับเทิร์นมาเป็นแจ็คออฟสูตรแล้วก็ผมเสียโดยการที่โดนเอสคิงออฟสูตรชัฟออลอินใส่เซ็งสุดๆเลยครับตอนนี้ก็โชคร้ายครับโดนแบดบีทไปเต็มเลยผมก็ตัดสินใจที่จะเลิกเล่น 510 ไปนะครับแล้วก็พักแป๊บหนึ่งหลังจากนั้นผมก็ไปเล่น25 อีกครับไปเล่น25มาอีกสักพักหนึ่งแล้วก็ยังเสียอีกครับในวันเดียวกันกับที่เสียให้ 510 นะครับเสียไม่เยอะหรอกครับประมาณแค่300-400 ชิปแต่ว่าค่อนข้างจะเสียความมั่นใจในการที่จะเล่นต่อครับก็เลยตัดสินใจที่จะหยุดเล่นทุกอย่างแล้วก็ไปพักไปกินข้าวไปเที่ยวเล่นอะไรของผมนะครับครับผมวันนี้ก็มากินข้าวที่เป็นร้านเวียดนามนะครับแล้วก็เป็นร้านที่ผมมากินเกือบทุกวันเลยครับถ้าไม่กินเบอร์เกอร์ก็จะมากินร้านนี้แต่วันนี้ก็จะกลับไปเล่นทัวร์นาเมนต์ใหม่จะไปเล่นที่เวเนเชียนอีกครั้งนะครับเป็นทัวร์นาเมนต์บายอิน600 เหรียญครับส่วนทัวร์นาเมนต์ที่2ที่ผมจะเล่นก็คือ WSOP เป็นทัวร์นาเมนต์วันที่24นะครับเป็น3วันตอนนี้ก็มุ่งหน้าไปเล่นทัวร์นาเมนต์อยู่นะครับกลับมาลุยที่เดิมครับผมวันนี้มาเล่นบายอิน600นะครับเป็นวันเดย์ทัวร์นาเมนต์ครับผมก็จบไปแล้วครับเหลืออยู่อีก50 คนครับผมก็เล่น
โดยที่แทบจะไม่ได้เป็นคนที่มีมากกว่า30 Big Blind เลยนะครับมากสุดอยู่ที่ประมาณ30 กว่า Big Blind แล้วก็ช็อตสแต็กตลอดเลยครับ20 กว่า20 กว่าเดี๋ยวว่ากันอีกทีครับว่าจะทำอะไรต่อวันนี้ก็พอแค่นี้ครับเวลาที่โมเมนตัมอย่างนี้มันมานะครับเหมือนกับว่าเราทำอะไรเนี่ยส่วนมากมันก็จะผิดไปหมดมันก็จะเสียไปหมดผมก็เลยคิดว่าถ้าผมจะกลับไปเล่นเนี่ยก็ต้องกลับไปเล่น 1-2 หรือเล่นเกมที่มันเล็กกว่าอาจจะไปเล่นพีโลเกมเล็กซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ได้เล่นอะไรเลยเพราะว่ามันยังแกว่งอยู่นะครับอีกอย่างหนึ่งครอบครัวของผมเขาจะมาเที่ยวที่นี่อยู่แล้วนะครับผมก็เลยถือโอกาสนี้ไหนๆก็คิดว่าจะไม่ค่อยเล่นอยู่แล้วก็กะว่าจะใช้เวลากับเขาเยอะหน่อยนะครับแทนที่จะเอาเวลาไปเล่นไพ่ก็จบไปแล้วครับสำหรับเซสชั่นสุดท้ายที่ผมบอกไว้ว่าผมจะลงไปเล่น1-3นะครับแล้วก็พอดีมันลงไปเล่นแล้วมันก็โต๊ะ1-3มันมีคนต้องต่อคิวพอดีนะครับก็ต่อประมาณ 7-8 คนผมก็เลยเห็น list 2-5 เพราะมันว่างก็เลยกลับลงไปเล่น 2-5 อีกครับแล้วก็โต๊ะที่ได้เล่นบน 2-5 นี่ก็เป็นโต๊ะที่ค่อนข้างง่ายเลยครับดูรวมๆแล้วเนี่ยถือว่าเป็นโต๊ะที่ดีเลยครับก็มาเริ่มแฮนด์แรกกันเลยครับพอผมไปถึงโต๊ะนะครับก็เล่นได้ค่อนข้างสบายครับลองมาดูแฮนด์แรกกันเลยครับแฮนด์แรกผมอยู่ที่ cut off นะครับมีคนคอมา2คนครับพอร์ตนี้เนี่ยเป็นstraddle ตรง button นะครับที่ Rio เนี่ยเขาให้ straddle ตรง button ได้ผมมีคู่6ครับผมคอไปอยู่ที่ตรง cut offแล้วบัตเทิลเนี่ยเขาก็เบ็ดออกมาที่50 total ครับทุกคนโฟไปหมดกลับมาถึงผมครับผมตัดสินใจคอไปครับฟลัปมาเป็นเอท19 Rainbow ครับผมเช็คเขาเบ็ด50คนนี้เนี่ยเขาเล่นค่อนข้างลูสครับผมก็คิดว่าถ้าเขามีพวก King Queen Jack Queen อะไรเงี้ยเขาก็จะเบ็ดนะครับผมก็เลยตัดสินใจคอไปแล้วก็ดูว่าเขาทำอะไรตรงเทิร์นผมคอไปปุ๊บเนี่ยเอทมาตรงเทิร์นครับเอทมาตรงเทิร์นเนี่ยผมก็คิดว่าเขาน่าจะยิ่งไม่น่ามีเอสเขาไปใหญ่ผมเช็คครับเขาเช็คริเวอร์มาเป็น3ครับคราวนี้ผมคิดในใจว่าถ้าเขามีพวก King Queen Queen Jack อะไรอย่างนี้ผมคิดว่าเขาก็น่าจะเช็คแล้วผมเช็คไปเขาก็เช็คกลับมาผมโชว์คู่6ครับเขาโชว์คู่7มาครับแฮนด์ต่อไปครับเป็น straddle ตรง button อีกครับผมมีคู่เอสตรง small blind ครับผมเบ็ดไปที่35ทุกคนโฟไปนะครับกลับไปถึงลุงคนหนึ่งครับเขาอยู่ที่cut off นะครับน่าจะอายุประมาณ60ขึ้นไปนะครับเขาเนี่ยเสียก่อนที่จะมาเล่นพอร์ตกับผมพอร์ตเนี้ยประมาณ 2-3 พอร์ตแล้วก็ตอนนี้เนี่ย table image ของผมเนี่ย loose มากผมก็ค่อนข้างดีใจเลยครับที่เขาคอมาบัตเทิลโฟไปครับเป็นเฮดซับไปที่ฟลัปมาเป็น9-90ครับผมเบ็ดออกไป30ครับคุณลุงเลสมาที่130ตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าลุงเนี่ยน่าจะมีโอเวอร์แพร์พวกคู่แจ็คคู่ควีนอาจจะเป็นคู่คิงส์ก็ได้แต่ผมคิดว่าคู่คิงส์ลุงน่าจะ3เบ็ดพรีฟลัปมาครับแล้วก็ผมคิดว่าลุงเนี่ยต้องคิดว่าผมเนี่ยกำลังเล่นลูสอยู่ลุงเขาก็เลยคิดที่จะพยายามทำให้ผมโฟพวกเอสคิงอะไรพวกนี้ทิ้งไปผมก็เลยตัดสินใจที่จะ all in ครับผมมีสแต็กอยู่ประมาณเกือบพันนะครับน่าจะ900กว่าคุณลุงคิดไม่นานครับก็คอมาเทิร์นเป็นแจ็คครับริเวอร์เป็น3ผมโชว์คู่เอสไปคุณลุงโชว์คู่แจ็คครับผมก็เป็นแฮนด์สุดท้ายของทริปเวกัสนี้นะครับเป็นทริปที่ผลไม่ค่อยดีเลยครับผมนี่เสียเยอะมากเลยในความรู้สึกผมนะครับแต่ก็มันเป็นปกติของโป๊กเกอร์อย่างเงี้ยแหละครับผมนี่ก็ค่อนข้างจะรู้ตัวตั้งแต่วันที่2วันที่3ที่เริ่มรันไม่ค่อยดีแล้วนะครับว่าโมเมนตัมมันเละเทะไปหมดแล้วครับ
ก็ยอมแพ้ครับที่เหลือจากนี้ก็จะเป็นเที่ยวอย่างเดียวแล้วผมก็จะไม่ฝืนเล่นแล้ววันนี้ก็ตอนแรกว่าจะลงไปเล่น1-3ก็ไปฝืนเล่น2-5แล้วก็ยังรันไม่ดีเหมือนเดิมนะครับนี่ก็จะเป็นทริปแรกที่เวกัสของผมที่จะเสียเงินนะครับนั่นมาม่าสลัดใส่ถุงไม่กินโอ้โห ประเสริฐจริงๆสวัสดีครับตอนนี้ก็ไปเดียนสลบแคนยอนนะครับออกกันตั้งแต่ตี 4:30ครับผมก็มาถึงแล้วครับ Upper Antelope สุดยอดแห่งความร้อนเลยครับก็ต้องรอสักพักหนึ่งถึงจะได้เข้าครับข้างในเขาจะไม่อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอนะครับก็ถ่ายได้แต่รูปผมก็เข้าไปดูมาเสร็จแล้วครับก็สวยดีครับเป็นหินธรรมชาติข้างในมันก็จะเย็นกว่าข้างนอกเยอะเลยครับแล้วก็แสงข้างในก็สวยดีคือ เขาไม่ให้ถ่ายวิดีโอนะครับผมก็ถ่ายแต่รูปมาก็โอเคครับมาเที่ยวแบบนี้แต่ถ้าจริงๆแล้วเทียบกับเมืองไทยผมว่าเที่ยวเมืองไทยสนุกกว่าเยอะ
ระหว่างที่ไปนะครับขับรถไปขับรถกลับแล้วก็ระหว่างที่เที่ยวอยู่เนี่ยก็จะสามารถเห็นทะเลทรายที่มันกว้างๆเห็นวิวที่มันกว้างๆเห็นอะไรที่มันไม่มีอะไรในนั้นเลยครับไม่มีบ้านไม่มีตึกเป็นสถานที่ที่สามารถมองไปได้สุดลูกหูลูกตาแล้วก็ผมเนี่ยชอบมากๆเลยครับมันรู้สึกว่าได้ชาร์จพลังแล้วก็ผมไม่ได้เล่นเลยโป๊กเกอร์หลังจากที่ผมเสียเซสชั่นสุดท้ายไปผมก็หยุดเลยครับก็ไม่อยากจะทำให้เสียวินัยของตัวเองหลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรครับก็กลับไปเล่นที่นู่นเลยยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยที่อยู่ด้วยกันมาตลอดโอเคครับไปแล้วครับสวัสดีครับ